Making inferences หรือการอนุมานความคือการสรุปความคิดที่ได้จากการอ่านซึ่งตั้งอยู่บนรากฐานของหลักฐานและเหตุผลได้แก่ text clue คำหรือวลีใบ้ที่อยู่ในเนื้อหาและ prior knowledge องค์ความรู้เดิมที่มีอยู่ของผู้อ่านหลังจากการนำหลักฐานและความรู้ต่างๆมาประเมินผู้อ่านก็จะสามารถอนุมานความได้อย่างชาญฉลาดค่ะในชีวิตประจำวันเราทำการอนุมานความวันละหลายครั้งทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวยกตัวอย่างเช่นหากช่วงนี้เราอ่านหนังสือดึกเพื่อเตรียมสอบเราทราบว่าคุณแม่เป็นห่วงเราและคอยหาอะไรมาบำรุงสุขภาพเราอยู่เสมอคืนหนึ่งที่เรานั่งทำงานดึกและเผลอหลับไปตื่นขึ้นมาก็มีขนมโปรดและขนมวางอยู่ข้างๆตัวใครนะเอามาให้เราสามารถอนุมานความได้เลยว่าคงเป็นคุณแม่แน่ๆที่นำมาวางไว้เพราะท่านเป็นห่วงเราอยู่แล้วทราบว่าเราชอบทานอะไรและดึกขนาดนี้จะมีนางฟ้าใจดีองค์ไหนจะทำให้คะนอกจากคุณแม่ของเราพอนึกออกแล้วนะคะว่าเราได้ฝึกการอนุมานความกันมาบ้างแล้วแต่คราวนี้พออยู่ในรูปของการอ่านข้อความเราจำเป็นต้องใช้ความรู้ทั้งหมดที่ได้เรียนมาไม่ว่าจะเป็น word roots affixes context clue หรือ reading between the lines เข้ามาช่วยอนุมานความค่ะเราลองมาฝึกอนุมานความกันนะคะในประโยคนี้ผู้เขียนไม่ได้ให้ข้อมูลที่ตรงไปตรงมากับผู้อ่านต้องอนุมานความจากตัวใบ้ในบทอ่านและวิเคราะห์จากประสบการณ์และองค์ความรู้เดิมที่ผู้อ่านมีอยู่ The 10-day trekking up Mount Everest was quite horrendous for most of us who were first-time climbers. After the 5th mile, a few of us felt exhausted and one had fainted. Our parents concluded that we had gone over the hill. จากข้อความนี้ผู้เขียนต้องการสื่ออะไรคะประโยคข้างต้นเราทราบว่า10 วันของการเดินเขาสำหรับนักปีนเขาครั้งแรกเป็นประสบการณ์ที่ horrendous ซึ่งแปลว่าน่ากลัวต่อให้ไม่ทราบความหมายนี้เราก็ยังทราบว่ามันน่าจะมีความหมายลบไม่ใช่ความสุขเพราะบางคนหมดแรงและมีอีก1 คนที่เป็นลมหลังจากที่เดินไปแล้วไมล์ที่ 5และประโยคหลังเราก็สามารถอ่านระหว่างบรรทัดได้ว่านักเดินเขายังอยู่กับผู้ปกครองแปลว่ายังเป็นเยาวชนไม่ใช่คนแก่ในประโยคสุดท้ายต่อให้ไม่ทราบสำนวน to go over the hill ซึ่งแปลว่าทำเกินไปแล้วเราก็สามารถอนุมานความอย่างชาญฉลาดว่าผู้ปกครองน่าจะมีความคิดโดยสรุปที่น่าจะขัดแย้งกับกลุ่มผู้ปีนเขาและถ้านำ prefix มาพิจารณาเราทราบว่า over แปลว่าเกินไปดังนั้นเมื่อพิจารณาคำตอบเราสามารถอนุมานความว่าข้อ C น่าจะเป็นคำตอบที่เหมาะสมที่สุดค่ะ Drawing conclusions หรือการสรุปความคือการที่ผู้อ่านนำข้อมูลจากที่ผู้เขียนให้มาประมวลรวมกับข้อมูลที่ผู้เขียนไม่ได้ให้แต่ผู้อ่านได้มาจากระหว่างการอ่านระหว่างบรรทัดการอ่านอนุมานความการตีความอย่างชาญฉลาดหลังจากนั้นผู้อ่านก็จะรวบรวมหาข้อสรุปโดยตัดสินใจจากข้อมูลที่มีอยู่และไม่มีอยู่ว่าแท้จริงแล้วผู้เขียนต้องการจะสื่ออะไรให้ผู้อ่านของเขาได้ทราบบ้าง Currently, there is a debate between the Oxfordians and the Stratfordians on whether William Shakespeare had really written a plethora of great plays. The Oxfordians believe that Edward de Vere used Shakespeare as his pen name, as playwrights were usually associated with lower classes. A list of great writers, including Queen Elizabeth, was suspected to have written these plays too. Besides, the Oxfordians believed that Shakespeare was too poorly educated to have been the authors of all the plays. In contrast, the Stratfordians denied this theory and insist that William Shakespeare was the only great writer and actor of Stratford, whose father was a prosperous merchant and no doubt had given his son a good education. A researcher once tried to settle this controversy, saying that those who support the Oxfordians must accept this unbelievable secret that had been kept for so long, even by the Queen herself. And as for the others,
who side with the Stratfordians. They must learn to believe in miracles. What can be concluded from the passage อย่าด่วนตัดสินใจนะคะ อ่านคำถามและตัวเลือก เตรียมคำตอบไว้ในใจ กด pause ไว้ก่อน แล้วเราค่อยมาฟังเฉลยกันค่ะ จากข้อมูลที่ผู้เขียนให้ เราทราบว่ามีข้อถกเถียงกันระหว่างสองค่าย ในเรื่องของงานเขียนบทละครเชคสเปียร์ ฝ่ายออกซฟอร์เดียนเชื่อว่าเอ็ดเวิร์ด เดแวร์และนักเขียนจำนวนหนึ่ง รวมถึงควีนอลิซาเบธน่าจะเป็นผู้เขียนบทละครเหล่านี้ ในขณะที่สแตรทฟอร์เดียนเชื่อในอัจฉริยภาพของนักเขียนและนักแสดงเอกของเมืองตน ออกซฟอร์เดียนมีข้อถกเถียงในเรื่องของจำนวนบทละครที่คนคนหนึ่งอาจจะเขียนได้ และในฐานะของเชคสเปียร์ก็จนเกินกว่าจะมีโอกาสศึกษาได้สูง สแตรทฟอร์เดียนยืนยันว่าเชคสเปียร์มีโอกาสทางการศึกษาเพราะพ่อเป็นพ่อค้ารวย แต่มีนักวิจัยท่านหนึ่งบอกว่าถ้าเข้าข้างออกซฟอร์เดียนแปลว่าต้องยอมรับในความลับที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ถ้าเข้าข้างสแตรทฟอร์เดียนแปลว่าต้องเชื่อในเรื่องมหัศจรรย์ค่ะ ความรู้ที่ผู้อ่านอาจมีคืองานเขียนของเชคสเปียร์มีเยอะมาก แต่ประวัติการศึกษาของเชคสเปียร์ไม่ปรากฏหลักฐาน ทราบแต่ว่าเกิดที่เมืองสแตรทฟอร์ดและย้ายไปอยู่ลอนดอนทำงานเป็นนักเขียนบทละคร บทละครของเชคสเปียร์มีความไพเราะลึกซึ้งแสดงว่าผู้เขียนต้องมีการศึกษาสูง ส่วนเอ็ดเวิร์ด เดแวร์เป็นชนชั้นสูงมียศถึงท่านมีชีวิตในยุคเดียวกันกับเชคสเปียร์และในสมัยนั้นก็มีข้อต้องห้ามไม่ให้ชนชั้นสูงเขียนบทละครสำหรับสามัญชนทั่วไปด้วย มาดูตัวเลือกข้อ A และ B เป็นเพียง opinion ของแต่ละฝ่ายตัดออกทั้งสองข้อเลยส่วนข้อ D ถ้าดูผิวเผินเหมือนนักวิจัยไม่เห็นด้วยกับทั้งสองฝ่ายแต่แล้วใครจะเป็นคนเขียนล่ะคะดังนั้นข้อ 4 เป็นคำตอบที่ถูกที่สุดเพราะหลักฐานทั้งหมดที่ผู้เขียนให้มาของทั้งสองค่ายยังมีไม่เพียงพอค่ะ